สวัสดีครับพี่กวางสวัสดีครับสวัสดีครับน้องหนุยสวัสสวัสดีดีครับแฟนๆของ Pop Live ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กันช่วงบ่ายก็ไม่ได้เจอกันมาหลายวันวันนี้เป็นโอกาสพิเศษจริงๆก็พิเศษทุกครั้งเปิดมากี่รอบก็พิเศษแต่ว่าครั้งนี้พิเศษมากๆเพราะว่าเราไม่ได้เจอเขามาแบบปีหนึ่งเต็มๆหมายความว่าเขาเคยมาออกรายการเรา2 ครั้งแล้วเนี่ยครั้งเนี้ยจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาจะกลับมาแต่รอบนี้ไม่ได้มาโปรโมทซีรีส์ใดๆแต่รอบนี้เขาอะเอาเพลงมาฝากพวกเราซึ่งเดี๋ยวจบไลฟ์เราปุ๊บอะตอน4 โมงไปดู MV ที่ช่อง JMTV Record ได้เลยเก๋ป่ะเหมือนแบบทันทีรายการทันทีเลยสวัสดี 1,070 คนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับทุกๆคนนะครับเก็บโมเมนต์พูดคุยนะครับ #PopLifeXBright Move ไปไหนนะชื่อคนและตามด้วยชื่อเพลงนะครับผมพี่กวงเป็นไงบ้างพร้อมไหมตื่นเต้นครับเพราะว่าตื่นเต้นเหมือนกันไบรท์เป็นคนที่มาเป็นแขกรับเชิญที่มาในรายการเราพี่กวงแต่พี่ไม่เคยคุยกับไบรท์มาก่อนเลยพี่กวงค้างไปแล้วขอโทษครับคุณผู้ชมพี่กวงค้างไปแล้วอ่ะเอาใหม่นะไม่รอช้าเรียกน้องขึ้นมาเลยดีกว่านะครับขอเสียงโอเคขอเสียงปรบมือต้อนรับไบรท์วชิรวิทย์ครับเย้สวัสดีครับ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 พี่สวัสดีทุกคนครับจัดเรียงจอแป๊บนึงโอเคยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับเฮ้ยเป็นไงบ้างสบายดีไหมสบายดีครับสบายดีครับดีขึ้นกว่ารอบที่แล้วที่เจอกันเยอะครับคืออย่างที่บอกพี่กวงเล่าให้ปวงฟังไปแล้วก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเจอไบรท์ในช่วงแบบเพิ่งกำลังแบบขึ้นหม้อใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยคือที่ขึ้นหม้อเป็นโอกาสที่ดีที่1 ปีแล้วผ่านไปแล้วได้มา wrap up ตัวเองกันแล้วก็ได้มาลองพูดคุยทำอะไรเทอราพีเหรอไม่ใช่นะอัปเดตชีวิตกันหน่อยโอเคครับเริ่มเลยแล้วกันครับ move ไปไหนซิงเกิลจากโปรเจกต์อัลบั้มพิเศษ Boys Don't Cry ทำไมต้อง move ไปไหนแล้วไบรท์จะ move ไปไหนคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับจริงๆ move ไปไหนมันเหมือนเป็นคำตอบที่เราตอบเพื่อนมากกว่าเหมือนสมมุติว่าเรายังไม่ลืมเรื่องอะไรสักอย่างแล้วมีเพื่อนถามเราว่าทำไมมึงไม่ move on สักทีวะอะไรเงี้ยเราก็แบบจะให้ move ไปไหนอ่ะก็ยังไม่ลืมอ่ะอะไรเงี้ยคือแบบเป็นแบบ move ไปไหนแบบจะให้ move ไปไหนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแบบไม่ move สักทียัง move แล้วก็ยังอยู่ที่เดิมยังเป็นวงกลมอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนจะได้ชื่อเพลงนี้มามีช้อยส์อื่นอยากรู้ว่าแบบคือ move ไปไหนตอนแรกฟังแล้วมันรู้สึกสะดุดหูนึกออกป่ะแล้วพอฟังเหตุผลแล้วก็จะให้ move ไปไหนล่ะอะไรกันมีช้อยส์อื่นมาก่อนหน้านี้มั้ยอันนี้ไม่แน่ใจเลยจริงๆเพลงนี้ครับพี่แอมแต่งมาแล้วก็ชื่อเพลงมันก็มาด้วยแล้วอะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่าพี่แอมมีชื่ออื่นในใจไหมเหมือนกันครับแต่ผมชอบแล้วผมชอบค่อนข้างแฮปปี้กับชื่อนี้แหละครับ move ไปไหนฟังแล้วก็พอได้ยินแล้วคนก็จะแล้วก็จะจำได้จริงจำได้จริงพูดเลยครับผมวันนี้น่าจะเหนื่อยเนาะเพราะว่าเหมือนแบบเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องนั่งรถตู้เนาะแล้วไปแวะตามสื่อต่างๆเดี๋ยวนี้ก็คือเข้าแล้วพลิกนั้นเข้าออกอันนี้ไม่เหนื่อยเลยครับรู้สึกแฮปปี้นะยังเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าแบบโอ้โหถ้าเราวิ่งกันแบบว่าถ้าเรายังวิ่งกันเหมือนเดิมแล้วครบทุกที่ขนาดนี้คือผมเยอะมากเลยตอนนี้แบบก็อยู่กับที่เราก็จะคุยกันได้ไงครับก็แฮปปี้ครับครับผมโอเคเพลงนี้เป็นเพลงที่เรียกว่าเป็นซิงเกิลแบบซิงเกิลเดี่ยวในฐานะศิลปินแบบเต็มตัวจริงๆที่ไม่ใช่เพลงประกอบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีการทำงานที่เปลี่ยนไปไหมหรือว่าเราแบบว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมเข้าไปให้มันแบบว่าเข้มขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าเพลงนี้น่าจะด้วยความที่มันไม่ใช่เพลงประกอบซีรีส์ครับมันก็จะมีกรอบน้อยกว่าคือมันจะไม่ต้องรีเลทกับเรื่องราวในซีรีส์แล้วก็เป็นเพลงที่เราสามารถที่จะออกความเห็นได้เยอะหน่อยเพราะว่ามันก็เป็นเพลงของเราด้วยอะไรเงี้ยคือพอเป็นเพลงซีรีส์มันก็จะมีแบบมันจะมีมูดมีนู่นนี่นั่นมาแล้วประมาณนึงแต่เนี่ยเหมือนเราได้ใส่ความเป็นตัวเองลงไปเยอะกว่าที่เคยทำมาครับส่วนใหญ่คอมเมนต์ที่ไบรท์คอมเมนต์ไปในเพลงนี้มีเรื่องอะไรบ้างครับจริงๆในตอนที่ได้เพลงมาเลยครับในส่วนของเมโลดี้ในส่วนของเนื้อเพลงไม่ติดเลยคือชอบเนื้อเพลงเลยรู้สึกว่ารีเลทกับตัวเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่พี่แอมเขียนเนี่ยน่าจะกระทบใช้คำว่าอะไรดีน่าจะรีเลทกับใครหลายๆคนเหมือนกันคนอื่นฟังก็น่าจะแบบอินไปกับเพลงนี้ด้วยเหมือนกันครับแต่ว่าในส่วนที่ผมได้เติมเข้าไปก็จะเป็นพวกพาร์ทดนตรีมากกว่าคือเราก็จะมีดนตรี
ในแนวที่เราชอบในแนวที่เราฟังกันอยู่ตลอดเลยครับเราก็ได้แชร์กับพี่แอมซึ่งพี่แอมก็น่ารักพี่แอมก็จะถามตลอดว่าแบบไบร์ทมีเพลงอะไรชอบไบร์ทชอบใครไบร์ทอยากฟังเพลงแนวไหนไบร์ทอยากจะใส่เสียงดนตรีแบบไหนเข้าไปไบร์ทอยากจะเพิ่มอะไรหรือเปล่าท่อนไหนอะไรเงี้ยคือเราก็จะได้คุยกันตลอดก็ปรับกันจนได้เป็นไฟนอลที่เป็นเวอร์ชันนี้ออกมาครับเวอร์ชันที่สมบูรณ์ครับซึ่งความน่าตื่นเต้นคืออะไรครับพี่กวงและน้องใบคือพวกเราอ่ะสัมภาษณ์น้องโดยที่เรายังไม่รู้อะไรเลยเนอะปะเราได้ยินเท่านั้นอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าอ้าวโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเป็นการแบบว่าทีเซอร์ขนาดยาวขึ้นไปอีกเพื่อที่จะรอชมในวันนี้ใช่เขาได้เป็นชั่วโมงตัวอย่างเพลงที่ใบหยิบไปให้พี่แอมแบบชอบเพลงแบบนี้อะไรเงี้ยมันมีเพลงแบบไหนบ้างแล้วมันอินสปายเรายังไงบ้างครับจริงๆไม่ได้หยิบเป็นเพลงขนาดนั้นครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบชื่อศิลปินมากกว่าว่าแบบไบร์ทอยากทำเพลงไบร์ทอยากให้เพลงมันแบบมีกลิ่นประมาณไหนอะไรเงี้ยเพลงศิลปินที่เราชอบเราก็แบบได้แชร์ไปแบบชอบดีนชอบแซมคิมชอบแดเนียลซีซ่าชอบกิฟฟี่ออนชอบเขาก็จะพี่แอมเขาก็ย่อยๆมาเลยแบบมันก็เป็นความแบบมีความ R&B มีความเป็นเคอินดี้อะไรเงี้ยเขาก็แบบพยายามจะใส่กลิ่นอายในเพลงที่เราฟังอยู่แล้วลงไปในผลงานชิ้นนี้ครับชอบหมดเลยอ่ะเดนิเอลซีซ่าก็ชอบแซมคิมก็ชอบดีเนาะดีมันก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นว่าเพลงมันต้องออกมาดีแน่เลยว่ะขอบคุณครับโอเคทำงานกับพี่แอมอีกครั้งแล้วนะที่ทำงานกับพี่แอมอะไรเงี้ยรอบนี้พอเป็นเพลงของตัวเองพอได้ทำงานกับพี่แอมในฐานะไบรท์ที่ไม่ใช่ตัวละครหรือการนำเสนอเพลงของตัวละครอื่นๆเราเจอบทสนทนาอะไรที่มันแบบทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้จักกับพี่แอมมากขึ้นหรือพี่แอมรู้จักเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็มีจริงๆคุยกันเยอะขึ้นครับบางทีพี่แอมก็จะยิ่งในตอนนี้ก็มีเวิร์กเพลงอื่นๆกันอยู่ด้วยคือผมกับพี่แอมก็แบบมีเพลงที่ทำกันอยู่หลังๆก็เริ่มแบบไว้5 ทุ่มเหงาคิดถึงอะไรอ่ะบอกพี่หน่อยก็จะมีอะไรพวกนี้เข้ามาแบบเริ่มแบบอยากเอาเรื่องเราของเราเข้าไปแบบทำมากขึ้นเลยครับก่อนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องตัวละครแต่หลังจากนี้ก็อยากจะเป็นเรื่องของเราด้วยและอะไรเงี้ยก็มีแชร์กันมากขึ้นมีคุยกันบ่อยขึ้นเลยครับซึ่งเราก็แฮปปี้ที่จะทำงานกับพี่แอมเพราะว่าพี่แอมก็น่ารักแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนรับฟังเราเหมือนกันคือเราแชร์กันตลอดครับก็แฮปปี้ก็เลยเป็นพี่แอมมาตลอดเลยทุกเพลงเลยครับเมื่อกี้ที่นุ้ยถามว่านอกเราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับพี่แอมเพิ่มบ้างแล้วก็พี่แอมเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับไบรท์เพิ่มบ้างแล้วในแง่ของตัวไบรท์เองครับเมื่อทำเพลงนี้เสร็จนะครับไบรท์รู้จักตัวเองในแง่มุมไหนมากขึ้นอีกบ้างไหมครับผ่านเพลงนี้นะผ่านเพลงนี้นะครับจากมุมไหนเนี่ยเพลงมากก็คงเป็นเห็นดนตรีของตัวเองชัดขึ้นมั้งครับโอเคได้แบบพอเหมือนสิ่งที่เราคิดกับพอเราปฏิบัติออกมามันก็ยังไม่ 100% หรอกแต่มันก็เหมือนแบบนี่คือก้าวแรกของเราเลยครับแบบนี่คือจุดเริ่มต้นนะอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเอาตรงเนี้ยต่อยอดต่อไปก็เดี๋ยวก็จะได้เห็นการพัฒนาของดนตรีที่ผมทำหรือเพลงที่ผมทำไปเรื่อยๆครับก็จะพยายามจะใส่ความเป็นตัวเองพยายามจะทำให้มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับต่อจากตัวเพลงนี้ไปครับดีนะเหมือนคนเองแล้วก็หาสไตล์ที่คิดว่าถ้าใช่ศิลปินที่ชื่อไบรท์วชิรวิทย์มันจะเป็นดนตรีแบบนี้สีแบบนี้เนาะใช่ครับก็จะพยายามพัฒนาพยายามเทปมันแล้วเราอาจจะรู้จักตัวเองมากขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้ลงมือทำอะไรบางอย่างจริงๆถ้าเราฟังเฉยๆเราไม่ได้ทำเราก็อาจจะคิดเป็นก้อนกลมๆแต่เมื่อเราได้ทำเสร็จปุ๊บแบบมันจะเชฟเราชัดมากขึ้นใช่ครับรู้สึกว่าเหมือนถ้าเรารอ 100% แล้วค่อยทำมันอาจจะไม่ได้ทำสักทีอะไรครับอาจจะต้องทำออกมาก่อนแล้วค่อยๆตัดขอบมันค่อยๆตีกรอบมันไปเรื่อยจนเราเห็นว่า100ของเราจริงๆที่มีอยู่มันคืออะไรนี้มากกว่าตอนนี้ก็พยายามจะหา100นั้นอยู่ครับโอเคถ้าอย่างนั้นถามต่อนิดนึงครับว่าเมื่อกี้เราบอกว่าโอเคมันอาจจะยังไม่ได้ 100% หรอกเรากำลังเรียนรู้ค้นหา 100% นั้นไปเรื่อยๆครับเรารู้สึกว่าเมื่อทำเพลงนี้เสร็จแล้วครับใครชื่นชอบตัวเองในฐานะศิลปินของตัวเองณตอนนี้ที่ทำเพลงมูฟไปไหนมากขนาดไหนชอบอะไรมากที่สุดครับชอบถ้าในเพลงนี้เนื้อเพลงก็ชอบครับเนื้อเพลงจริงๆเพลงนี้รู้สึกว่าโดนรู้สึกรีเลทมากๆส่วนถ้าในแง่ดนตรีก็เพลงนี้ก็มีความเป็นตัวเองมากขึ้นเป็นเพลงที่ผมจะใส่ไว้ในเพลย์ลิสต์ฟังก่อนนอนของตัวเองแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเพลงนี้คือแฮปปี้กับตรงนี้ครับแล้วก็คิดว่าคือเหมือนที่ผมบอกว่าหาร้อยจริงๆมันไม่เชิงหาร้อยครับมันเหมือนว่าเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆมากกว่าเพราะผมก็ไม่ได้หยุดฟังเพลงเราก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเติมตลอดมันก็เหมือนว่า
มันก็จะผสมแล้วก็ทำออกไปเรื่อยๆตามการเติบโตของเราอะไรครับเราก็จะทำไปเรื่อยๆครับ ครับผมตอนนี้แฟนๆอยู่กับเรา 3,200 กว่าคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวให้ไบร์ทลองแบบทักทาย international fan หน่อยเพราะว่าเยอะมากเลยตอนนี้ Hi everyone, I'm Bright. Thank you for watching us. Please wait for music video at 4 p.m. On GMTV Record YouTube channel. ครับ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ตอนแรกอ่ะนึกว่าเพลงออกแบบ2 ทุ่มนึกว่าออกแบบ2 ทุ่มออก10 โมงคือจบไลฟ์นี้ปุ๊บก็คือเดี๋ยวช่วงท้ายรักให้แบบว่าส่งเข้าเพลงอันนี้คือเหมือนเราคุยกันเป็นเพื่อนรอ MV ออกอะไรอย่างงี้ใช่เลยเหมือนรอ MV ออกมีชอบโอเคแฟนๆของไบรท์ครับคือหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับคุณก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยคุณเป็นคนชอบเล่นกีตาร์ร้องเพลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เห็นตลอดแบบแอบลงสตอรี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าให้ลองย้อนกลับไปในยุคก่อนที่แบบเราจะโด่งดังอะแล้วก่อนที่เราจะเข้าวงการอะไรเงี้ยดนตรีมันมีบทบาทในชีวิตไบรท์มากน้อยแค่ไหนมากๆเลยครับจริงๆด้วยความที่ครอบครัวครับคือผมก็จะอยู่กับมีที่บ้านที่เป็นที่อยู่กับแม่แล้วก็มีครอบครัวของลุงครับผมซึ่งลุงผมก็เปิดโรงเรียนสอนดนตรีอยู่ที่นครปฐมก็คือใช้ชีวิตโตในโรงเรียนสอนดนตรีเลยครับก็คือนอกจากพาร์ทที่อยู่โรงเรียนก็จะเป็นพาร์ทที่อยู่กับโรงเรียนสอนดนตรีนี่แหละก็คือฟังเพลงมาตั้งแต่เด็กเล่นดนตรีคุกคีมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแนวเพลงที่เล่นมันก็จะตอนเด็กเราก็จะแบบเล่นตามลุงครับลุงฟังอะไรเราก็ฟังตามเพลงก็จะแบบอีริคแคลปตันดิโอลานโปรเจกต์หินเหล็กไฟแบบไปนู่นเลยเป็นแบบก็จะเป็นสไตล์ของที่ลุงผมฟังแล้วก็จะโตมากับเพลงแบบนี้มากกว่าเพิ่งจะมาได้แบบได้เสพดนตรีใหม่ๆได้เสพดนตรีในแนวอื่นๆตอนที่โตแล้วมากกว่าตอนที่อินเทอร์เน็ตมันเริ่มแพร่ครับเด็กๆก็จะโตมากับเพลงร็อกอะไรอย่างนี้ไปเลยครับจุดแรกๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราคือนอกเหนือจากการคลุกคลีกับคนดนตรีโรงเรียนดนตรีอะไรเงี้ยจุดไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยดนตรีมันก็ดูสนุกดีกว่าแบบหยิบเครื่องดนตรีมันเล่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยพอจำโมเมนต์แบบนั้นได้ปะจริงๆเลยตอนที่เริ่มเล่นกีตาร์ตอนนั้นน่าจะประมาณไม่ผิดแบบเลขอายุขวบเดียว7-8 ขวบอะไรประมาณนี้ครับลุงบอกว่าถ้าเล่นกีตาร์เป็นแล้วผู้หญิงจะกรี๊ดนี่คือความสนุกในการเล่นดนตรีของผมเลยครับตอนเด็กๆคือแบบแค่คิดแบบฉันจะเล่นกีตาร์แล้วแต่งเพลงไปจีบสาวอะไรตอนเด็กๆเป็นแบบอะไรอย่างนั้นนะครับลุงก็ล่อด้วยสิ่งนี้ครับแล้วเราก็เชื่อแล้วเราก็ตั้งใจเล่นมาแต่ว่าพอเราเล่นไปจริงๆมันกลับเป็นไม่ใช่เรื่องนี้แหละมันกลายเป็นแบบเราเจอความสุนทรีย์หรือความสนุกความที่มันได้ปล่อยอารมณ์ไปกับเพลงอะไรเงี้ยตอนที่เราเริ่มเล่นมันเยอะๆแล้วก็ได้มาเจอกับพาร์ทตรงนี้ด้วยในพาร์ทของพวกงานเพลงในพาร์ทของแบบเรื่องดนตรีอะไรครับเพิ่งมาเจอทีหลังแต่จุดเริ่มต้นแรกเลยที่เล่นคือเป็นเรื่องแบบโดนลุงล่อแค่นั้นเลยครับพวกลุงก็รู้จักนิสัยของหลานคนนี้เป็นอย่างดีเขารู้ว่าจะต้องใช้จุดไหนในการถ้าอยากให้หลานเล่นดนตรีแม้ช่วงแรกในการฝึกกีตาร์ของไบรท์มักจะฝึกกับเพลงอะไรมากที่สุดมีเพลงประจำตัวบ้างไหมครับมีครับเพลงแรกที่แกะคอร์ดและเล่นเลยคือเพลงสุดที่รักครับของ Retro Spec ตอนเด็กๆเลยอ่ะใช่แบบเล่นบ่อยมากเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่เป็นเพลงแรกที่เล่นแล้วแบบพอคนถามถึงว่าแบบเล่นเพลงอะไรบ่อยๆก็จะมีเพลงนี้ครับคิดออกอยู่เพลงเดียวเลยรู้สึกว่าเล่นบ่อยครับเป็นแบบว่ามาตรฐานแบบว่าเด็กไทยในยุคหนึ่งพี่แนบก็คือพี่แนบเพลงนี้ครับผมอะไรอย่างนั้นครับผมกว่าจะได้เริ่มเรียนรู้ว่าเอ้ยโลกนี้มันมีดนตรีมากมายอ่ะเราค้นพบจุดไหนว่าเราจะชอบดนตรีแบบนี้เราเนี่ยอย่างที่เคยคุยในช่วงแรกเนี่ยบอกว่าชอบแดเนียลฟิชเชอร์ชอบแซมคิมอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะถึงจุดเนี้ยมันแบบผ่านการค้นหาอะไรมาบ้างจริงๆก็ได้ส่วนใหญ่ได้อิทธิพลจากคนใกล้ตัวแหละครับคือเราก็จะมีแบบเพลงที่เราฟังใน YouTube ของเราแต่ว่าเวลาได้อะไรใหม่ๆมาจะเป็นแบบเวลาที่เราได้เจอเพื่อนกลุ่มใหม่ๆอย่างบางทีแต่ก่อนช่วงผมอยู่มหาลัยไงครับก็จะเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นคนที่เพื่อนเยอะใครมาห้องก็เปิดเพลงเวลาเราบางทีแบบเอ้ยเพราะว่าเพลงของใครอะไรเงี้ยเราก็จะเก็บมาคือแบบก็เก็บมาเรื่อยๆจนแบบยิ่งช่วงหลังได้แบบพยายามจะจริงจังกับดนตรีมากขึ้นก็ได้เจอกับพี่ๆที่เก่งดนตรีมากขึ้นเขาก็มีศิลปินที่แบบเหมือนหลากหลายขึ้นมีแนวที่แบบเก่งๆมากขึ้นหรือแบบบางคนที่ไม่แมสแต่แบบโอ๊ยเพลงดีมากเลยอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำให้เราก็แบบเจอมาเรื่อยๆจนแบบเจอแนวที่เราชอบจริงๆที่เป็นตัวเองจนถึงวันนี้ครับ
ดนตรีพาไปจริงๆนะใช่แบบมีเพื่อนด้วยดนตรีแนะนำกันมาเรื่อยๆอันนี้ถามเล่นๆไม่แน่ใจว่ามีด้วยแต่ว่าตามปกติเวลาเพื่อนๆมารวมตัวกันพูดถึงเรื่องเพลงกันแลกเปลี่ยนเพลงให้กันฟังเนี่ยบางทีมันจะมีโมเมนต์ที่แบบโมเมนต์อะไรก็ไม่รู้อะที่แบบเฮ้ยทำไมมึงคุยแต่เรื่องนี้กันอย่างเดียวได้แบบอย่างยาวนานวะทำไมเพลงนี้มันเป็นแบบของไบรท์พอจะมีแบบเหตุการณ์นี้ก่อนแบบคุยเรื่องเพลงนานที่สุดสนุกที่สุดตลกที่สุดอิมแพคกับเราที่สุดกับเพื่อนๆมีบ้างไหมฮะจริงๆคือผมอยู่กับเพื่อนนะครับตอนอยู่ปี1มหาลัยความฝันของผมเลยนะครับคือจะอายุ20ก็จะไปออนร้านเหล้าอยากเล่นร้านเหล้ามากคือตอนนั้นอยู่ธรรมศาสตร์ก็แบบจะมีร้านเหล้าดังๆอะไรก็แบบปี1เรา18 19เนี่ยมันไม่สามารถอะไรครับเราก็คอยดูปี2เพื่อนผมจะมีเมทคนนึงเมทผมจะเล่นคีย์บอร์ดได้เล่นคีย์บอร์ดร้องเพลงภาษาผมเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงได้ก็กัดเนี่ย2คนเดี๋ยวปี2เดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวไปสมัครเราจะไปเล่นร้านเหล้ากันอะไรเงี้ยก็คือผมกับเพื่อนก็จะพูดกันเล่นดนตรีตลอดคือเปิดมาบางวันเปิดเพลงก็คือผมเป็นคนสายตาสั้นใช่ไหมครับบางคนตื่นมาจะใส่คอนแทคก่อนแต่ผมเปิดเพลงก่อนแล้วค่อยเดินไปใส่คอนแทคอะไรเงี้ยคือแบบคนจะรู้เลยว่าไอ้2คือผมกับเพื่อนจะรู้เลยว่าไอ้2คนนี้ตื่นแล้วคือเพลงดังปุ๊บมันตื่นแล้วถ้าเกิดเพลงยังไม่ดังคือ2คนนี้ไม่ตื่นคือแบบคือดนตรีอยู่ในชีวิตของพวกผมตลอดเวลาเลยครับคือเรียนเสร็จกลับมาก็คือร้องรำทำเพลงกันอยู่ในห้องอะไรเงี้ยก็จะมีเพื่อนแวะเวียนกันมาคือแบบค่อนข้างจะเพื่อนเยอะด้วยก็จะร้องรำทำเพลงกันตลอดอยู่แล้วครับเพราะงั้นหมายความว่าการที่ไบรท์บอกว่าเฮ้ยเราตั้งใจอยากจะแบบพารูมเมทเราที่เล่นคีย์บอร์ดได้อะไปลองออดิชั่นแบบเล่นกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยคือแสดงว่าไบรท์ก็คือจริงจังกับสิ่งนี้มากคือตอนนั้นคาดหวังอะไรนอกเหนือจากการได้เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็อะไรได้เสริมด้วยครับแล้วก็ด้วยความเราเข้าปี1ใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็แบบโอ้ตอนนั้นก็คือเล่นร้านเหล้าคือเท่สำหรับเรารู้สึกแบบโอ้คู่อ่ะแบบอยากเล่นแล้วแบบมีเพื่อนมาแบบเอ้ยมึงวันนี้เดี๋ยวเล่นร้านนี้มานั่งดูคืออันนี้คือสิ่งที่คิดตอนนั้นคือคิดแค่นี้อยากชวนเพื่อนมานั่งดูเลยจริงอะไรอย่างนี้แบบก็เป็นวัยนึงครับตอนนั้นก็สนุกดีครับแบบเล่นกันก็ซ้อมกันอะไรเงี้ยเพื่อจะรอวันที่ไปออดิชั่นแต่สุดท้ายแล้วเหมือนเราจับผูมาทำงานตรงนี้ก่อนก็เลยพับโครงการนั้นไปครับครับผมอยู่ในวงการอะไบรท์หมายถึงว่าปีนึงที่ผ่านมาที่บอกว่าไม่ได้เจอกันเลยอะเราไม่ได้เจอกันเลยเราไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยครับไบรท์ไปขึ้นแฟนโทเปียขึ้น Impact มาแล้วมีโชว์แบบซีรีส์ตัวเองหรือแม้กระทั่งว่าแบบการแบบขึ้น Big Mountain เนี่ยคือมันเป็นภาพของการเล่นดนตรีที่มันใหญ่มากเลยอะเราเคยคิดถึงวันนี้ไว้ปะหรือเรารู้สึกว่ามันก็ประหลาดดีแต่แค่คิดแค่ว่าอยากเล่นกลางคืนอยู่ดีได้ขึ้น Big Mountain อะไรอย่างเงี้ยมันเกินฝันมากกว่าจริงๆความฝันคือแบบแค่แบบเล่นร้านเหล้ามีคนร้องตามหรือแบบเล่นในฮอลล์ที่โรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วมีคนร้องตามเรามีเพื่อนเรามาดูเราก็แฮปปี้มากๆแล้วแต่วันนี้มันแบบมันเป็นเวทีระดับประเทศมันเป็นแบบเป็นงานที่ทุกคนเขาวัยรุ่นเขาอยากจะไปกันอยากจะขึ้นไปเล่นอะไรเงี้ยเราได้ไปอยู่ตรงนั้นมันเกินฝันมากๆแล้วสำหรับผมการเล่นสดการเล่นคอนเสิร์ตมันเหมือนแอดดิกต์เลยมันยาเสพติดเลยครับหมายถึงว่าเล่นแล้วไม่ยอมลงจะขึ้นอยากมีคือมันมีความสุขมากๆอยู่ตรงนั้นแล้วเหมือนแบบอะดรีนาลีนมันสูบฉีดเลยมันแบบว่ามันเหมือนแบบเราอยากจะอยู่ตรงนั้นไปนานๆอย่างเงี้ยแบบชอบความรู้สึกนั้นมากๆครับทุกครั้งที่ได้ขึ้นเวทีครับมันจะมีโมเมนต์แบบนี้ครับไบร์ทคืออย่างเมื่อกี้ไบร์ทบอกว่ามันก็จะมีเล่นดนตรีในโรงเรียนแล้วก็มีคนร้องตามเรามันก็มีความสุขมากแล้วใช่ป่ะครับจำโมเมนต์วันที่ขึ้นไปอยู่บน Impact นะฮะในวันที่เรามีแฟนคลับจำนวนมากรอเราอยู่อ่ะแล้วเสียงที่เขาร้องตามเราอ่ะมันจะต้องแบบเราจินตนาการบอกว่าขนาดไหนอ่ะแต่เรารู้ว่ามันคงจะใหญ่มากครับความรู้สึกของไบร์ทในวันนั้นนะมันเป็นแบบไหนอ่ะมีผมร้องเพลงเศร้าอยู่ครับมีตอนนั้นผมร้องเพลงของผมเองชื่อตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหมซึ่งเพลงเศร้ามากแต่ผมหยุดยิ้มไม่ได้เลยครับผมมีความสุขมากเลยเพลงมันเศร้าแต่ผมแบบผมโคตรแฮปปี้เลยผมแฮปปี้กับสิ่งตรงหน้าผมมากแบบโอ้ยคนร้องตามเพลงเศร้าจังแบบโคตรมีความสุขเลยอะไรเงี้ยแบบมันฟูไปหมดครับผมแบบแฮปปี้ที่ได้แบบเล่นคอนเสิร์ตจริงๆครับเข้าใจแล้วว่าเวลาศิลปินแบบบางคนร้องเพลงเศร้าแต่ยิ้มอยู่อ่ะคือเราก็นี่เขาไม่อยู่กับเพลงป่ะว่าเหมือนเขาไม่ได้สื่อสารเพลงต่างๆที่อยู่เพราะชีวิตคนร้องหน้ามันแบบมันทำให้เราแบบหุบยิ้มไม่ได้ครับจริงๆแล้วมันแบบใช้คำนั้นได้เลยครับมันหุบยิ้มไม่ได้ดีเป็นโมเมนต์ที่ดีนะเป็นโมเมนต์ที่ดีมากเลยคิดถึงมากๆครับไม่นี่ล้างคอนเสิร์ตมากเลยเพลงออกมาแซดมูวี่ยังไม่ได้ไปร้องสดเลยเนี่ยต่อเพลงใหม่ครับใช่ติดไปหลายเพลงเหมือนกันพออย่างเงี้ยครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องแบบไบรท์ในฐานะศิลปินเนาะ
ทีเนี้ยพอลองมองในอาชีพของตัวเองตอนเนี้ยแบบทั้งนักแสดงด้วยทั้งศิลปินด้วยอะไรคิดว่าไบรท์ให้น้ำหนักมันมากน้อยแค่ไหนเรารู้สึกว่าอะไรที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีความสุขกับการทำงานไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยความสุขของผมคือได้ทำทั้งคู่ครับตอนนี้ถ้าไม่ได้ทำอะไรสักอย่างน่าจะไม่มีความสุข ตอนนี้คือสนุกมากๆกับทั้ง2อย่างเลยครับอย่างในพาร์ทการแสดงก็ถ่ายการเป็นทามากๆกำลังสนุกกับสิ่งนั้นอยู่ครับแล้วส่วนในพาร์ทของนักร้องเราก็มีเพลงที่รอจะออกเรื่อยๆแล้วก็มีแพลนที่จะตอนนี้กำลังรวบรวมเพลงกำลังคิดจะทำอัลบั้มอยู่ครับก็น่าสนุกอีกอะไรเงี้ยครับก็มีแพลนทั้ง2ฝั่งเลยก็ยังเป็นเส้นทางที่ยาวไกลครับจะทำทั้งคู่ไปเรื่อยๆครับไม่น่าจะทิ้งกันไหนเร็วๆนี้ครับดีโอเคมันเป็น2บทบาทแล้วแต่ว่ามันจะมีอันนึงครับเมื่อกี้ไบรท์พูดถึง Sad Movie ขึ้นมาแล้วก่อนหน้าเนี่ยเราเพิ่งไปสัมภาษณ์พี่กอบ Fucking Hero มาครับแล้วเราคุยกันอยู่ช่วงนึงว่าอันนี้เป็นความรู้สึกของเราส่วนหนึ่งตอนที่ดู T-pop Stage ตอนที่ไปออกรายการไปเพอร์ฟอร์มด้วยกันนะเรารู้สึกว่าโมเมนต์นั้นน่ะมันเป็นอีกโมเมนต์อีกบทบาทและช่วงเวลาหนึ่งที่ไบรท์ดูเป็นตัวของตัวเองมากๆดูมีความสุขในการแบบ movement เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆอะฮะแล้วพี่กอล์ฟอ่ะก็พูดเหมือนกันขึ้นมาทันทีเลยว่าไบรท์สนุกมากในวันนั้นสนุกมากในวันช่วยอธิบายแบบโมเมนต์เนี้ยให้เราฟังหน่อยเลยครับการขึ้นไปเพอร์ฟอร์มความสนุกที่มันเกิดขึ้นโฟลว์อะไรบางอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นณเวลานั้นเท่านั้นอย่างเดียวเป็นยังไงบ้างครับมันต้องสนุกอยู่แล้วครับคือผมคือเด็กที่เด็กปี1คนนั้นที่อยู่ในห้องที่เปิดเพลงพี่กอล์ฟฟังกับเพื่อนแล้วก็แหกปากกันนะครับพี่แต่วันนั้นผมร้องกับพี่กอล์ฟอยู่ข้างๆผมตรงนี้ มันสนุกมันแบบมันแฮปปี้มากๆนะครับแต่ว่าแล้วก็ได้มาร้องเพลงของตัวเองด้วยกับไอดอลในวงการอีกคนหนึ่งที่แบบเป็นตัวจริงที่เก่งจริงแล้วแบบวันนี้เขาก็ร่วมงานกับเราแล้วร้องเพลงเดียวกับเราอยู่เพลงที่เราทำด้วยกันเนี่ยบนเวทีที่เป็นเวทีใหญ่ของวงการเพลงบ้านเรามันน่าสนุกไปหมดเลยครับมันแฮปปี้ทุกอย่างเลยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันแฮปปี้ครับแฮปปี้อยู่แล้วครับคนลุกนะคนลุกใช่แฮปปี้แฮปปี้โอเคได้เลยครับผมเมื่อกี้จะพูดอะไรปะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนผมคิดคำไทยไม่ออกแบบ appreciate กับสิ่งนี้มากๆกำลังคิดภาษาไทยคิดไม่ออกนี่คอมเมนต์เขาบอกว่าเห็นไบรท์แฮปปี้แล้วก็แฮปปี้ครับนี่ต่างกันดีใจนะครับอ่ะคือพิมพ์อยากคุยอะไรกันอย่าลืมนะครับ #poplifex Bright Move ไปไหนเรามาพักความแบบว่าซีเรียสเราลองเล่นมินิเกมกันขำๆนะเกี่ยวกับเรื่องเพลงได้เลยนะเกมนี้ชื่อว่า I Love This อย่างนี้น่ารักกุ๊กกิ๊กเดี๋ยวเราจะมีโจทย์เป็นแบบโจทย์เกี่ยวกับเพลงแล้วให้ไบรท์ลองแบบนึกถึงความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับโจทย์นั้นๆว่าแบบเพลงไหนที่ผุดขึ้นมาในหัวโอเคนะเพลงไหนใช่ไหมตอบด้วยเพลงใช่ไหมครับใช่ตอบด้วยเพลงชื่อเพลงก็ได้หรือความรู้สึกที่มีต่อเพลงนั้นๆนะครับใช่ครับเพลงแรกนะครับเพลงที่ทำบ่อยที่สุดตอนอาบน้ำช่วงนี้ก็มูฟไปไหนครับทุกข้อจะตอบมุกไปไหนหมดเลยก็ได้นะพี่ไม่ว่าเลยสะกดจิตคนโอเคเพลงที่รักที่สุดคลาสสิกต่อใจเสมอรู้สึกว่าแบบฟังเมื่อไหร่ก็อุ่นใจฟังเมื่อไหร่ก็อุ่นใจนะเพลงไทยแล้วกันเพลงมุมครับมุมฟังแล้วเพราะตลอดเลยน่ารักครับชอบตั้งแต่เด็กๆใช่มุมเพลงเก่าครับโอเคเพลงต่อไปครับเพลงต้องห้ามที่ไม่ค่อยอยากฟังซ้ำคนเรามันต้องมีเนาะเพลงแบบไม่เอาแล้วไม่ฟังละเพลงต้องห้ามไม่ค่อยโอ้คิดไม่ออกเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเพลงต้องห้ามหรอเราข้ามได้โจทย์มันมีเยอะมากคือเราคิดได้คิดไม่ออกเพลงที่ทำให้คุณอยากร้องเพลงสุดที่รักครับ The Toast แล้วเมื่อกี้เพลงแบบมาตรฐานชายไทยชอบโอเคครับเพลงที่คุณอยากให้คนที่คุณรักฟังต่อมูฟไปไหนครอบครัวจะเป็นเพื่อนจะเป็นใครก็ได้มูฟไปไหนครับผม4 โมงเย็นทางGMMTV Record ครับยอดครับมาโปรโมทเพลงถ้าเป็นฟุตบอลเรียกว่าเข้าเต็มข้อจริงเรียกว่าเข้าเต็มข้อข้อสุดท้ายน่ารักเพลงที่คุณอยากมอบให้ตัวเองมากที่สุด
ออย่ายอมแพ้ ห้องสุดที่ฝันหนึ่ง เพลงอ่ะ อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ ยอมแพ้สู้ต่อไปครับ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณนะครับบายเยี่ยมยอดนี่เป็นโจทย์แบบกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้ เอ้าให้น้องสนุกแค่นี้เหรอเดี๋ยวต่อไปคนก็ซีเรียสอีกแล้วดิ ใช่มันก็คือผ่านไปสู่ช่วงคาดหวังไงเราเป็นรายการแบบ เราเป็นรายการบันเทิงทั่วไปที่ไหนล่ะThe Standard Pop ว่าคือจะเล่าให้ฟังก็มีรอบหนึ่งที่เหมือนตอนนั้นโปรโมทพอเรายังคู่กันอ่ะเราพี่กวงอ่ะเป็นพิธีกรร่วมที่วันนั้นพี่กวงอ่ะไม่ว่างติดคิวสักอย่างแล้วหนูต้องสัมภาษณ์คน9 คนพร้อมกันที่ปรากฏสดในสตูนี่ยังเป็นจำได้ตรงนั้นกันโอเคครับมาเรามาคุยเรื่องเพลงกันต่อทีเนี้ยเราและพี่กวงก็คือหยิบชื่อเพลงเนี้ยลองเอามาตีความแยกออกมาเป็นคำถามให้ใบลองตอบดูนะครับอย่างเพลงที่ชื่อว่า move ไปไหนอะไรเงี้ยคือเพลงมันเล่าเรื่องของการแบบไม่ move on จากคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยคือจากเรื่องนี้ในบทเพลงอ่ะไบรท์เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรู้สึกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่า move ไปไหนไม่ได้สักทีบ้างไหมจริงในใจมีครับเหมือนว่าเราก็จะมีเรื่องดีๆที่มันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตเราโมเมนต์ที่เราแบบเป็นความทรงจำที่มันแบบอาจจะไม่สามารถลืมได้ของเราอะไรเงี้ยก็มีครับแต่ว่าเหมือนมันก็อยู่ในใจแหละวันนี้เราคิดไปมันก็มีความคิดถึงมันไม่ใช่ความเศร้าเดี๋ยวครับบางทีเราคิดถึงสิ่งดีเราก็มีความสุขด้วยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วถึงใจเรามันยังไม่มูฟกับอะไรสักอย่างอยู่ในอดีตแต่เราก็ต้องเอาตัวของเราไปข้างหน้าต่อไปอะไรเงี้ยมันเคยมีคนบอกว่าสิ่งที่อยู่คู่กันระหว่างคำว่า move on มันคือคำว่า let go นึกออกป่ะหมายว่า move on มันคือการที่เราก้าวต่อไปแต่ let go คือการที่เราทิ้งมันไปอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามีเรื่องไหนในชีวิตที่เราผ่านมาแล้วในช่วงปีที่ผ่านมาเรา let go ไปแบบทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับคือถ้า move on มันก็จะเป็นเรื่องสำหรับผม move on คือเรื่องที่มันดีๆแต่เราอาจจะผ่านมันมาแล้วยังเก็บเอาไว้ถ้า let go มันน่าจะเป็นเรื่องที่แบบอะไรที่มันไม่ดีแล้วแบบว่าเราผ่านมันมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะ let go มันไปคือแบบไม่ต้องไปคิดถึงมันอีกอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ move on เราก็เก็บเรื่องดีๆไว้น่าจะประมาณนี้มากกว่าครับพอพูดถึง move ไปไหนกับเพลงเนี่ยฮะมันจะมีช่วงต้นๆนะที่ไบรท์บอกว่ามันเหมือนเอาไว้ตอบคำถามเวลามีคนบอกว่าเฮ้ย move on หรือยังเราก็ตอบเขาว่า move ไปไหนmove ไปไหน move ไปไหนอันนี้เราเลยรู้สึกสนใจเนี่ยอย่างหนึ่งเพราะว่าตามปกติเวลาเราพูดถึงเรื่อง move on เราจะพยายามผลักดันกันให้ move on อยู่ตลอดเวลาครับเขาจะแบบเฮ้ยมึง move on ได้ยังวะเฮ้ย move on ให้ได้ดิเพื่อนเฮ้ยไม่เป็นไร move on ไปต่อแต่การที่ความรู้สึกว่าเฮ้ยจะ move ไปไหนมันแสดงอะไรบางอย่างไหมครับว่าจริงๆแล้วการยังไม่ move on หรือการยัง move on ไม่ได้มันอาจจะมีประโยชน์ในตัวของมันอยู่หรือเปล่าครับผมมองว่ามันคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนจริงๆกับเรื่องบางเรื่องเราอาจจะไม่ได้ต้องลืมมันก็ได้ครับมันแค่แบบว่าเราเก็บมันไว้ในความทรงจำโดยที่เราแบบคิดถึงมันแล้วไม่ได้เจ็บปวดแล้วมันก็โอเคนะเราไม่ได้ต้องลืมทุกเรื่องก็ได้นี่เรื่องดีๆเราเก็บไว้ให้คิดถึงบ้างมันก็ดีไม่ได้แบบโอ้โหจะต้องทิ้งมันไปหมดอะไรเงี้ยถ้ามันยังถ้าเราคิดถึงแล้วเรามีความสุขมันไม่ได้กระทบอะไรเรายังไม่ได้อยากไปไหนก็ฉันยังอยากอยู่ตรงนี้อยู่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเราไม่ได้ต้องไปเร่งอะไรตัวเองครับแต่ว่าเราได้รู้จักตัวเองดีที่สุดมากกว่าดีเพราะฉะนั้นถ้าสมมติตอนนี้เรารู้สึกเศร้าๆหรือเครียดขึ้นมาโมเมนต์ไหนที่มันเป็นโมเมนต์ที่ดีที่ไบรท์จะกลับไปคิดถึงมันตลอดแบบที่บอกเราตอนนี้เราจะคิดถึงช่วงเวลาไหนขึ้นมาเก็บมันไว้ในใจแล้วมันจะเยียวยาเราได้เสมอถ้าเครียดเหรอครับจริงๆทุกวันนี้ถ้าเกิดจริงๆทุกวันนี้ถ้ามีเรื่องเครียดจะคิดถึงช่วงก่อนที่ยังต้องทำงานแบบเขาเรียกว่าอะไรช่วงก่อนที่งานมันไม่ได้ดีเหมือนวันนี้มากกว่าคือทุกวันนี้เครียดแค่ไหนก็ไม่เครียดเท่าแต่ก่อนครับเครียดที่สุดของวันนี้มันก็เบากว่าแต่ก่อนแล้วเลยมันไม่ได้มีอะไรน่าเครียดครับดีโอเคมันดีนะฮะมันกลายเป็นว่าความทุกข์หรือว่าความเครียดในอดีตมันเป็นตัวที่สุดท้ายแล้วในวันนั้นมันเครียดแต่ว่าวันนี้มันมาช่วยประคองหัวใจเราประคองความรู้สึกเรามันเปลี่ยนฟังก์ชันได้นะใช่มันแบบเยี่ยมครับใช่เหมือนเราผ่านหนักกว่านี้มาแล้วข้างหน้ามันจะเท่าไหร่เชียวอะไรเงี้ยครับ
อืมครับผมผ่านไปปีหนึ่งอ่ะคือเราเฝ้ามองการเติบโตไบรท์วชิรวิทย์มาอยู่ตลอดนึกออกไหมเราเอาพูดกันตรงๆเอาแบบแฟรงเรา follow ไบรท์ตั้งแต่แบบ Instagram คน follow หลักแสนอ่ะจนทุกคนนี้คือเยอะมากนึกออกป่ะคือชีวิตคุณเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าในระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาวงการบันเทิงเนี้ยงานทุกชิ้นที่ทำงานลูกค้าพรีเซนเตอร์ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันที่สอนให้ไบรท์ได้เรียนรู้มิติชีวิตใหม่ๆบ้างไหมในรอบปีในรอบปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยสอนครับสอนเยอะเลยแหละด้วยความที่หนึ่งเรางานเราหลากหลายขึ้นงานเราเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้นไม่ดับอ่ะไม่ดับไปปะได้ยินไหมครับได้ยินแล้วโอเคครับโอเคครับผมเมื่อกี้เหมือนมีคนโทรเข้า ก็เมื่อกี้ถึงไหนนะครับขอโทษทีครับ1 ปีที่ผ่านมาวงการนี้งานทุกชิ้นสอนอะไรแบบมิติใหม่ๆในชีวิตคุณบ้างก็ถ้าหลักๆเลยจริงๆก็จะสอนในเรื่องการขายของครับช่วงนี้ขายของเก่งคือ อันนี้หลักๆเลยยอดเยี่ยมนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ ส่วนถ้าเรื่องอื่นก็จะเป็นแบบการแบบอยู่กับคนมากขึ้นเจอกับคนหลายๆรูปแบบมากขึ้นแบบบางทีเราแต่ก่อนอาจจะชวนคุยไม่เก่งวันนี้อาจจะชวนคุยเก่งขึ้นเข้ากับคนง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้มาเรื่อยๆครับและอะไรประมาณนี้เรื่องการแบบการเขาเรียกว่าอะไรเหมือนการวางตัวการแบบรู้ว่าเราแบบทำอะไรอยู่เราอยู่ตรงไหนเรามีความรับผิดชอบในบ้านที่ต้องทำอะไรเงี้ยครับครับผมแฟนๆหลายๆคนน่ะที่เพิ่งมาติดตามไบรท์จากซีรีส์มาคู่กันอะไรเงี้ยเพิ่งมาปีก่อนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคุณอยู่ในวงการมาพักใหญ่มากๆอะไรเงี้ยพอถ้าสมมติว่าไบรท์ได้เดินกลับไปแล้วบอกไบรท์วชิรวิทย์คนนั้นที่ยังทำงานแบบ7 ปีก่อนหน้านั้นอยู่เป็นนักแสดงแบบดองแดงอะไรเงี้ย15-16เราอยากบอกอะไรกับเขาบ้างจะบอกว่าอย่าขี้เกียจเรียนภาษาอังกฤษกับเรียนร้องเพลงเพราะวันนี้เรียนหนักมากตอนว่างๆไม่ยอมเรียนแต่พองานเยอะยังจะมาเรียนอะไรมันเลยเหนื่อยไปหมดคือถ้าตอนนั้นรู้ว่าแบบโอ้จะต้องทำงานขนาดนี้จะไปบอกให้มันเรียนตั้งแต่ตอนนั้นเลยชอบมากดีมากเหมือนตอนโตคือเหมือนเราโตขึ้นมาเพื่อซ่อมความผิดพลาดในวัยเด็กของเราชดเชยมันแต่แบบก็ตอนนั้นก็ได้เหมือนก็ได้เรียนรู้เรื่องอื่นมากกว่าได้ใช้ชีวิตได้เจออะไรหลายๆอย่างครับก็ไม่ได้เสียใจกันอะไรครับก็แค่อยากจะบอกเลยว่าแบ่งไว้นอกจากจะทำอย่างอื่นด้วยแบ่งเวลาไปทำ2 สิ่งนี้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวอนาคตต้องใช้เยอะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราลองนี้ดีกว่าฮะถ้างั้นเราลองถอดบทเรียนของเราจากช่วง15-16ก่อนที่เราจะเข้าวงการนอกจากเรื่องว่าเฮ้ยเราน่าจะเรียนภาษาอังกฤษและเรียนร้องเพลงให้มากกว่านี้ไบรท์รู้สึกว่าบทเรียนอะไรสำคัญกับไบรท์มากที่สุดในช่วงนั้นครับก่อนเข้าวงการเหรอครับถ้าช่วงทำงานแรกๆเลยก็คงคิดถึงคนอื่นนะครับหมายถึงว่าเราไม่ค่อยเห็นภาพรวมเด็กตอนเราเป็นเด็กเราก็แค่แบบจ้างฉันเท่านี้ฉันมาทำสิ่งนี้คือเราไม่คิดถึงใครเลยเราจะมองแต่ว่างานของเราทำอะไรทำได้เท่าไหร่แต่เหมือนก็คงเขาเรียกอะไรพอโตขึ้นมันเห็นภาพรวมมากขึ้นว่างานที่เราทำมันบางทีแบบมันมีเรื่องกองมันมีพี่ทีมงานมันมีคนที่รอดูมันมีส่วนรวมด้วยครับอะไรเงี้ยคือน่าจะเป็นตอนนั้นนะคือแบบเหมือนได้เรียนรู้เรื่องส่วนรวมด้วยเพราะแบบในโรงเรียนจริงๆก็ส่วนรวมที่สุดก็เป็นงานกลุ่มอะไรเงี้ยอันนั้นมันก็จะแบบเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นครับเหมือนแบบเราได้ออกมาเจอสังคมนอกห้องเรียนอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นจริงๆยังเด็กมากครับตอนนั้นแบบแบบทำงานไม่โอเคเลยแบบจะตีตัวเองสักทีแบบดื้อค่อนข้างดื้อเลยครับไบร์ทครับเราขอต่ออีกนิดนึงเพราะว่าพอไบร์ทบอกว่าถ้าบทเรียนตอนนั้นมันคือบทเรียนที่ทำให้รู้สึกว่าเราควรจะคิดถึงคนอื่นให้มากขึ้นครับทีนี้จากที่คุยกับหลายๆคนมามันจะมีอีกแบบนึงที่เจอเหมือนกันคือพอวันนึงเราเรียนรู้ที่จะคิดถึงคนอื่นมากขึ้นนะครับเราก็กลายเป็นว่าเรายิ่งโตเรายิ่งคิดถึงคนอื่นจนสุดท้ายเราลืมกลับมาคิดถึงตัวเองมันเหมือนแบบลูปกลับด้านกันอะไรอย่างเงี้ยไบร์ทเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นสภาวะแบบนั้นบ้างไหมครับก็มีครับจริงๆมันเหมือนเราก็คิดถึงตัวเองแหละแต่บางทีเหมือนเราก็ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าในบางครั้งอะไรเงี้ยครับซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ถามตัวเองว่ามันพอดีหรือเปล่าถ้าในบางเหตุการณ์มันคิดถึงคนอื่นได้เราไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็เราก็จะใช้ในมุมนั้นแต่ถ้าบางทีแบบถ้าส่วนตัวผมอะไรที่ถ้าเกิดช่วยคนอื่นแล้วบางทีเราเดือดร้อนเราสามารถพูดได้ว่าแบบไม่สะดวกอะไรเงี้ยผมว่า
อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะเรียนรู้ตอนโตคือบาลานซ์ตรงนี้มากกว่าว่าบางทีก็ไม่บ้างบางทีก็ช่วยได้อะไรเงี้ยครับมันก็ต้องทั้งคู่ต้องรักตัวเองด้วยรักคนอื่นด้วยครับสำหรับไบร์ทการพูดคำว่าไม่หรือว่าไม่สะดวกหรือว่าปฏิเสธอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองบ้างเนี่ยมันยากขนาดไหนฮะกว่าที่เราจะทำได้ขนาดจริงๆผมเริ่มจากตัวเองก่อนเหมือนประมาณว่าผมค่อนข้างจริงใจหมายถึงว่าแล้วคือถ้าผมพูดไม่กับเขาแล้วเขาพูดไม่แบบสุดท้ายแล้วเขาแบบบางทีเขาไม่กับผมบ้างเนี่ยผมก็จะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราไม่น้อยไม่อะไรกันหมายถึงว่าผมก็ค่อนข้างแฟร์เราจริงใจเราแบบอะไรเงี้ยมันไม่ได้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันยากอะไรครับเหมือนมันจะยากกว่าด้วยซ้ำถ้าเราบอกว่าใช่แล้วสุดท้ายเรามาเคืองกันเลยผมว่าไม่มันจะง่ายกว่าครับโอเคขอบคุณครับยอดเยี่ยมเห็นไหมบอกแล้วไม่ได้คุยกันนะพี่กวงยังไม่เคยคุยกับไบร์ทนี่คือครั้งแรกนะนี่ไงใส่ไม่หยุดเลยนี่ไงเห็นไหมมือสัมภาษณ์มือทองแห่งเดอะสตาร์ป๊อปได้ไม่ทองเว้ยไม่เราขออีกนิดนึงคือเรื่องการเรียนรู้แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงความเติบโตครับมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนอกจากบทเรียนของเรามันคือตัวเลขที่หนุ่ยพูดเมื่อกี้เรารู้สึกสนใจอย่างหนึ่งของไบคือตอนแรกๆหนุ่ยบอกว่า follow ตั้งแต่ 70,000 นะ 70,000 follower ใช่ป่ะทุกวันนี้มันกลายเป็น 7.5 ล้านนะฮะมันเพิ่มมา100เท่าอ่ะจากตัวเลข 70,000 มาจนถึง 7.5 ล้านไบรท์รู้สึกยังไงกับตัวเลขนี้บ้างตัวเลข 70,000 บอกอะไรเราตัวเลข 7.5 ล้านแล้วเดี๋ยวมันคงจะขึ้นไปอีกมันบอกอะไรเราครับผมบอกหลังๆผมค่อนข้างแยกชีวิตกับโซเชียลประมาณนึงเลยครับผมรู้สึกว่าในวันที่ 70,000 หรือ 7.5 ผมก็ยังเป็นในไบท์ที่อยู่กับเพื่อนแล้วก็อยู่กับที่บ้านไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ 7.5 มันเป็นเรื่องว่าต่อไปนี้ฉันลงอะไรฉันต้องระวังนะฉันมีคน 7.5 ล้านมองฉันอยู่เรื่องงานเรื่องอะไรแต่ก็เพิ่งเข้าใจว่าแต่ก่อนเราจะเอาตัวเองไปยึดกับโซเชียลมากเหมือนแบบมันรวมกันอย่างเงี้ยเลยครับแต่วันนี้มันพอมันเห็นภาพชัดจะ 70,000 จะ7ล้านฉันก็ยังเป็นฉันอะไรเงี้ยมันเลยแบบเหมือนรู้ว่าเราคืออะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยมันแค่เป็นคนละพาร์ทกันมากกว่าครับที่เรียนรู้มาพยายามจะบอกคนรอบๆตลอดเลยครับว่าแบบอยู่ด้วยกันอยู่กับตรงนี้บ้างอย่าเพิ่งไปอยู่ในโทรศัพท์ยอดเยี่ยมครับดีขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมเคยคุยกับใบเรื่องนึงที่อันเนี้ยเป็นเรื่องที่จริงๆมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนอ่ะมนุษย์ทุกคนต้องเคยพบเจออยู่แล้วมันคือเรื่องของครอบครัวเสมอแล้วใบบอกว่าที่ตั้งใจทำงานที่แบบอยากจะประสบความสำเร็จใดๆก็เพื่ออยากให้ครอบครัวอยู่สบายพอวันนี้ที่มันถึงความสำเร็จนั้นแล้วอ่ะสิ่งที่ครอบครัวบอกกับใบคืออะไรอ่ะแบบว่าเฮ้ยเขาดีใจไหมเขารู้สึกยังไงกับลูกชายคนเดียวจริงๆบ้านผมเป็นบ้านที่พูดไม่เก่งนะครับผมน่าจะพูดเก่งสุดในบ้านแหละคือแบบว่าแม่ผมขี้อายมากตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรก็จนถึงวันนี้คือผมยังจำไม่ได้เลยแม่ผมบอกรักผมล่าสุดเมื่อไหร่แบบว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรแต่เขาจะแบบเรารู้ได้จากสายตาเขาหรือแบบเวลาเรามีอะไรใหม่ๆออกมาแล้วเขานั่งดูเราจะรู้ว่าเขาภูมิใจกับเราแล้วก็ดีใจกับเรามากๆครับแต่ว่าแม่ผมก็จะไม่มาแบบโอ้ลูกเก่งที่สุดเลยแม่ไม่เคยไม่มีครับผมใช่แต่รู้ว่าเขาแฮปปี้มากๆครับรู้เลยครับเขาดูสบายใจดูรีแลกซ์ที่สุดแล้วตั้งแต่ผมใช้ชีวิตมาในช่วงปีนี้รู้สึกเขารีแลกซ์ที่สุดแล้วเขาไม่บอกเราแต่เขาแบบชอบบอกคนอื่นไหมเป็นสายอวดลูกไหมลูกแม่ผมยิ้มอย่างเดียวครับไปไหนมาไหนก็จะแบบค่าคนอื่นชมผมก็จะค่าแบบเงียบๆยิ้มๆอะไรเงี้ยจะไม่พูดไม่ค่อยเก่งแม่ผมขี้อายครับแม่ผมขี้อายอันนั้นส่วนของครอบครัวเนาะแล้วพอเราเห็นตัวเองที่ได้เห็นครอบครัวเราที่แบบแม่ยิ้มเหมือนแบบเราเชื่อว่าเขามีความสุขแล้วเราก็คิดอะไรเงี้ยแล้วคือถ้าเป็นตัวเราเองเรารู้สึกไงบ้างในวันเนี้ยที่เราสามารถแบบเฮ้ยเราทำได้ว่ะอะไรเงี้ยก็แฮปปี้แหละครับจริงๆวันนี้ทุกอย่างใช้ชีวิตเหมือนมันเป็นกำไรแล้วครับเหมือนว่าไอ้สิ่งที่เราคาดหวังในวันนี้ครับมันคือสิ่งที่เราเคยคิดว่าเราต้องใช้เวลา10 ปี20 ปีเพื่อทำมันอะไรเงี้ยเพื่อแบบจะได้แบบประสบอะไรสักอย่างแต่พอวันนี้มันถึงตรงนี้แล้วเราเลยแบบเหมือนเราแค่สนุกไปกับมันนะครับตอนนี้คือผมก็แค่สนุกกับงานตรงหน้าสนุกกับงานที่ทำแล้วก็สบายใจที่สามารถดูแลครอบครัวได้ดูแลตัวเองได้ครับครับผมพี่กวงเหมือนรอบที่แล้วเลยที่เราคุยกับคุณคริสพิรวัตรคือน้องๆบ้านเนี้ยตอบคำถามเร็วมากคือคำถามเวลามันหมดคำถามหมดแล้ว
นี่งั้นเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนเมื่อกี้ไบรท์พูดถึงเรื่องงั้นเราลองชวนคุยไปเรื่อยๆดูจาก ได้เลยครับ ไบรท์บอกว่าทุกวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้มันคือกำไรอะครับพอเราพูดถึงกำไรเนอะมันจะมีเรื่องของต้นทุนก่อนเราต้องลงทุนอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นต้นทุนในชีวิตก่อนที่เราจะได้กำไรไบรท์รู้สึกว่าผู้ชายที่ชื่อไบรท์หรือว่าคนที่ชื่อไบรท์มีต้นทุนอะไรสูงที่สุดในชีวิตที่ทำให้เขาแบบได้กำไรแบบทุกวันนี้ลักษณะนิสัยบางอย่างหน้าตาความสามารถความพรสวรรค์พรแสวงผู้คนอะไรบ้างที่เป็นต้นทุนที่แบบเฮ้ยเราว่าเรามั่นใจว่าเรามีสิ่งเนี้ยผมว่าผมต้องให้เครดิตกับแม่ผมครับแม่เลี้ยงผมด้วยความรักมากๆเลยครับหมายถึงว่าเราเห็นการเสียสละเราเห็นเราเห็นค่าในตัวเองเรารู้สึกว่าเราถูกรักอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องผลักดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จครับด้วยความเป็นลูกคนเดียวด้วยแล้วแบบแม่ใส่สุดขนาดนี้แม่ดูเราอยู่คนเดียวแบบ100%ของแม่เป็นผมไป90คือชีวิตในหัวไม่มีเรื่องตัวเองเลยมีแต่เรื่องผมอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้ในฐานะลูกคนเดียวคือเราไม่เลี้ยงใครจะเลี้ยงเราก็ต้องทำให้ดีแล้วแบบแม่เขาคือเต็มที่กับเรามากเต็มที่เกินคำว่าเต็มที่ไปอะไรเงี้ยครับคือสุดท้ายแล้วในวันนี้แม่ผมจะขยันสุดๆผมจะตั้งใจทำอะไรสุดผมก็ยังรู้สึกว่าผมก็ยังไม่หนักไม่เหนื่อยไม่ต้องอดทนเท่ากับแม่ผมที่เลี้ยงผมมาจนโตอะไรรู้สึกว่าเราแบบน่าจะมีสิ่งนี้ครับคือดูเรามีแม่เป็นไอดอลแล้วเหมือนแม่ผมแบบ working hard มากๆจนเราแบบไม่ได้รู้สึกว่าอะไรมันหนักเท่าไหร่เพราะว่าเราเห็นอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาแข็งแกร่งกว่าเราอยู่เราเลยไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบเหนื่อยอะไรขนาดนั้นครับมันเลยแบบเป็นสิ่งที่ทำให้เราน่าจะพุชตัวเองได้ไม่เหนื่อยไม่ท้ออะไรเงี้ยใช่เราไม่แน่ใจไบร์ทบอกว่าคุณแม่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งเนาะแต่เราคิดว่าคุณแม่น่าจะเห็นเวลาที่ไบร์ทเครียดอยู่ในหลายๆครั้งเราไม่รู้ว่าสำหรับแม่ลูกคู่นี้วิธีการปลอบใจกันหรือว่าวิธีการพูดคุยกันเวลาที่แบบคนหนึ่งเครียดมันเป็นแบบไหนแต่ว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมันมีอะไรบ้างที่แม่เขาจะเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจากความเศร้าจากความเครียดได้บ้างจริงๆแม่ไม่ค่อยรู้เลยครับเวลามีเรื่องเครียดแม่จะไม่คือผมจะเป็นประเภทแบบไม่อยากให้ใครมาเป็นห่วงไม่อยากให้คนมาถามว่าแบบเป็นยังไงสบายไหมเหนื่อยคือจะเป็นแนวแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเองอะไรครับก็เลยจะแบบไม่ค่อยบอกแต่ถ้าแบบไม่ไหวจริงๆบางทีคิดถึงหรือแบบต้องการกำลังใจอาจจะโทรไปแบบแม่กินข้าวอย่างคือชวนคุยอะไรก็ไม่รู้อะไรมากกว่าจะไม่ได้แบบว่าแม่เครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้คือด้วยความที่งานในพาร์ทที่ผมทำหรือว่าในสิ่งที่ผมกำลังเจออยู่อะไรเงี้ยแม่เขาอาจจะไม่ได้ถนัดคือเรารู้สึกว่าเราเล่าไปแม่ก็จะเครียดเปล่าๆแล้วก็แบบอาจจะเราอาจจะไม่ได้อะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะเป็นแบบอาจจะโทรไปเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบหรือขอกำลังใจมากกว่าครับโอเคครับเมื่อกี้ไบรท์บอกว่าไม่ค่อยอยากทำให้คนอื่นเป็นห่วงนะไม่ใช่แค่คุณแม่แต่หมายถึงคนอื่นๆอาจจะไม่ค่อยอยากได้ยินคำว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างหรือว่าอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากได้ยินคำนี้ไบรท์อยากได้ยินคำว่าอะไรจากคนอื่นๆเวลาเราเจอหน้ากันมีคำพูดไหนมีคำทักทายไหนมีคำชื่นชมมีความเป็นห่วงแบบไหนที่ไบรท์รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาได้ยินคำเนี้ยเราชอบคำนี้จังเลยก็คงเช่นแบบคิดถึงอะไรเงี้ยครับผมว่าคิดถึงก็เป็นคำที่ได้ยินแล้วรู้สึกดีรู้สึกว่าเรามีตัวตนในชีวิตเขาอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าคิดถึงกันอยู่เป็นแบบเราอยู่ในวงโคจรความคิดของคุณแล้วอยู่ในวงสังคมของคุณนะอะไรเงี้ยแบบยังไงมึงคิดถึงว่าอะไรเงี้ยคือแบบทัชแล้วครับพอละครับเฮ้ยมันง่ายแต่แบบมันจริงมากเลยเนาะใช่เราอาจจะแบบนอกจากการทักตามอะไรเฮ้ยเราคิดถึงกันมากๆเลยว่ะเราคิดถึงกันแล้วแบบมันดีนะหลังๆก็พยายามแบบคือแต่ก่อนผมก็พูดไม่เก่งครับหมายถึงว่าไม่ค่อยพูดอะไรบางทีเห็นใครอยากชมก็ไม่กล้าชมอะไรเงี้ยแต่วันนี้แบบก็พยายามจะพูดสิ่งดีๆพยายามจะแบบแสดงความรู้สึกอะไรตรงนี้มากขึ้นที่แบบจะทำให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้นด้วยครับทุกวันนี้ก็ฝึกพูดบ่อยๆอยู่ครับใช่ว้าวใบรู้สึกเมื่อไหร่ขอโทษทีมันไปเรื่อยๆแล้วว้าวมากใบเริ่มรู้สึกเมื่อไหร่ฮะว่าเราอาจจะต้องหรือว่าเราควรจะเรียนรู้ที่จะฝึกชื่นชมคนอื่นบ้างฝึกที่จะพูดความรู้สึกของตัวเองกับคนอื่นบ้างตั้งแต่ตอนไหนน่าจะเรียนรู้จากแฟนๆด้วยมั้งครับคือแต่ก่อนตอนที่เรายังเป็น
ยังไม่ได้ทำงานตรงนี้ครับก็บางทีพูดไปคนก็ไม่ฟังหมายถึงว่าบางทีเขาแบบไม่ได้ตั้งใจฟังเราหรือบางทีแบบอาจจะไม่เคยเห็นแง่มุมตรงนี้แต่แบบพอเรามีคนที่รักเราอะไรครับบางทีแบบไม่ต้องพูดก็ได้ครับบางทีผมเจอแฟนคลับแล้วแบบผมยกมืออย่างเงี้ยผมไปเจอในทวิตเขาแบบเขาดูแบบโอ้โหแฮปปี้มากๆแบบเป็นโมเมนต์ที่มีความสุขมากๆเราเลยยิ่งรู้สึกว่าอะไรเล็กๆน้อยๆของเราบางทีมันเป็นสิ่งใหญ่ๆของคนอีกเยอะๆมากๆเลยอะไรเงี้ยเช่นแบบพี่วันนี้ผมสีสวยจังอุ๊ยรองเท้าสวยครับคิดถึงพี่ว่ะเป็นไงบ้างพี่เป็นห่วงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอะไรพวกนี้ที่มันออกไปจากเรามันทำให้คนอื่นแบบมีความสุขขึ้นแล้วมันก็ทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นคือเพิ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้ครับเป็นสิ่งที่เรียนรู้ในปีนี้เหมือนกันว่าแต่ก่อนจะเป็นคนขี้อายเราก็ไม่กล้าพูดออกไปคือเราคิดแหละแต่เราแบบพูดไงวะอะไรเงี้ยแต่วันนี้มันแบบด้วยรีแอคชั่นที่กลับมามันแบบเฮ้ยเราพูดไปแล้วเฮ้ยเขาก็ยิ้มนี่เขาก็มีความสุขเขาก็เล่นกับเรานี่มันก็ยิ่งแบบทำให้เรารู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่น่าจะทำครับใช่ขอบคุณมากครับเฮ้ยขอบคุณแทนทุกๆคนที่แบบติดตามเราที่เป็นแฟนคลับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเรื่องนิดเดียวเองสำหรับเราอะเนอะเราแค่แบบลดความขี้อายลงหน่อยพูดอะไรบางอย่างกับเขาบ้างแล้วแบบแต่เราเชื่อว่าแฟนคลับแบบได้ยินอะไรบางอย่างแล้วแบบใจเขาจะฟูเหมือนที่ไบร์ทใช้คำนี้แรกๆอะใจฟูมันจะดีนะแต่ต้องพูดด้วยความจริงใจครับอันนี้สำคัญมากเลยคืออันนี้ก็หมายถึงว่ามันก็จะมีบางคนอาจจะรู้สึกแปลกๆถ้าเกิดว่าแบบ อย่าโกหกอะไรเงี้ยแบบถ้าเห็นก็ชมถ้าไม่รู้สึกก็ไม่ต้องพูดก็ได้อะไรเงี้ยคืออันนี้ก็จะแบบเป็นเพราะบางทีผมมีแนะนำเพื่อนไปเหมือนกันแล้วเพื่อนก็แบบเหมือนฝืนอ่ะแบบบางทีแบบผมสวยผมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มันต้องออกมาจากเราด้วยนะดีความจริงใจก็สำคัญครับถ้าเกิดเฮ้ยนุ้ยผมสวยนะเนี่ยเราอ่ะอย่ามาทักนี่ฉันยอมโกนหนวดโกนเคราเซ็ตผมเพื่อใบเลยนะเมื่อกี้มีคอมเมนต์บอกว่าอ่านคอมเมนต์บ้างพูดตรงๆนะครับอ่านไม่ทันมันเร็วมากคือตรงนี้มันสลัดแบบพับอย่างเงี้ยคิดอ่านที่หนักแล้วอ่ะขออภัยด้วยนะฮะแล้วเมื่อกี้ก็คือเรื่องอ่านคอมเมนต์ขอโทษจริงนะพอดีมันรันเร็วมากจริงแล้วเราสองคนต้องมอนิเตอร์กันเนี่ยแล้วโดยเฉพาะเมื่อกี้ช่วงที่ไบร์ทพูดแบบคำว่าคิดถึงอ่ะในช่องแชทมันก็จะมีแต่คำว่าคิดถึงแบบรันเต็มไปหมดเลยเราไม่สามารถทำในสิ่งนี้ได้เดี๋ยวเราจะถ้าเราเห็นอีกเดี๋ยวเราจะพยายามแบบหยิบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคิดถึงทุกคนนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอผมก็ไม่ได้แบบเจอแฟนๆที่เป็นแฟนอีเวนต์อะไรก็นานแล้วเหมือนกันคิดถึงทุกคนครับเดี๋ยวรอมูฟไปไหนด้วยกันครับ 4:00 นนะครับแต่เราดู MV ก่อน 4:00 นครับผม 4:00 นที่แล้วต่อครับครับผม4:00 นที่ YouTube ของ GMMTV Records นะครับ MV ซึ่งเพื่อนที่ฉันกำกับคุณโจโจ้กันเองทั้งนั้นเลยกันเองทั้งนั้นเรางานกันเองคุณไบร์ทโอเคครับก็จริงๆเอาจริงๆนะหมายถึงว่าเมื่อกี้ที่พี่กวงได้ถามมันคือการที่หนูนั่งฟังไบร์ทตอบนั่งฟังพี่ถามรู้สึกว่า1 ปีที่ผ่านมาไบร์ทไปประสบพบเจอเรื่องราวมามากมายแล้ววันนี้เราได้มานั่งแบบอัปเดตชีวิตกันซึ่งขอบคุณมากที่แบบคุยกันแบบครบรถมากนะครับขอบคุณมากจริงๆโอเคช่วยใช่แล้วครับพี่กวงก็โอเคครับผมคำถามสุดท้ายแล้วกันคำถามง่ายๆแบบว่าสบายๆแบบพอถึงจุดเนี้ยครับเริ่มทำหน้าที่ศิลปินจริงจังแล้วมีซิงเกิลจริงจังแล้วอะไรเงี้ยเรามองภาพตัวเองในระยะอันใกล้หรืออันไกลในวงการบันเทิงนี้ไปอีกนานแค่ไหนหรือเราคิดว่าเรายังอยากทำอะไรแบบเนี้ยไปอีกแค่ไหนอะไรเงี้ยสเกลของมันคืออะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็อยากทำทั้งคู่ครับอย่างที่บอกก็อย่างถ้าเกิดในเรื่องของการแสดงก็จริงๆมีโปรเจกต์รอเรื่อยๆเลยครับก็แบบในช่วง 2-3 ปีนี้ก็น่าจะได้เห็นหน้ากันเรื่อยๆครับส่วนในเรื่องของเพลงก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีคิดว่าจะทำอัลบั้มเลยครับก็จะไม่ทิ้งตรงนี้แล้วก็อยากจะมีคอนเสิร์ตหลายๆที่ถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าได้ไปเจอแฟนต่างประเทศซึ่งก็ยังไม่เคยเจอเลยถ้าเกิดได้ไปต่างประเทศได้แบบอาจจะทำเพลงภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็มีหลายๆอย่างที่อยากทำแบบโหเยอะมากเลยครับน่าจะเป็นแพลนที่มองกันยาวๆเลยครับอยู่กันนานๆเลยครับไม่หนีไปไหนครับยังไม่เข้าป่าครับผมตรงนี้โอเคเพราะฉะนั้นในเมื่อโอเคไบร์ทยืนยันว่าเราจะทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะเดี๋ยวในอนาคตมันต้องเกิดสิ่งต่างๆขึ้นอีกมากมายเราลองย้อนกลับไปถึงเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เราอยากได้จากการเล่นดนตรีที่เราคุยกันแรกๆว่าเฮ้ยตอนแรกๆแค่คุณลุงบอกว่าเอาไว้จีบสาวเท่านั้นเองวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเล่นดนตรีเพื่อไปออดิชั่นร้านเหล้าอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็วันหนึ่งเราก็ไปอยู่บน Impact แล้วก็มีคนร้องเพลงตามเรามากมายแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเพลงเศร้าที่แบบยิ้มไม่หุบเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
สเต็ปต่อไปในอีกระยะยาวไกลเราคาดหวังว่าเราจะได้เห็นอะไรเราจะได้รับอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นกับการเป็นศิลปินของเรานับจากนี้บ้างครับก็ในแง่ศิลปินอันดับแรกผมคงมีความสุขเลยครับเพราะว่ามีความสุขกับการที่จะทำสิ่งนี้อยู่แล้วมีความสุขกับการที่ได้ทำเพลงได้ทำได้สื่อสารความรู้สึกของตัวเองออกผ่านเพลงคือแฮปปี้ที่ได้ทำตรงนี้อยู่แล้วส่วนถ้าเป้าหมายที่คาดหวังก็คงหวังว่าจะได้ทำเพลงที่มันสากลขึ้นอาจจะแบบทำเพลงภาษาอังกฤษได้ไปเล่นตามเวทีที่มันเป็นเวทีที่สากลขึ้นเลยครับอันนี้ก็เป็นแผนไกลๆเลยไม่รู้ทำได้หรือเปล่าแต่ก็จะพยายามไปให้ได้ครับขอบคุณทำได้ไหมนุ้ยทำได้ไหมนุ้ยทำได้ครับก็ทำได้อยู่แล้วไม่เท่าไหร่คือตั้งแต่ที่ใครบอกเมื่อกี้เลยคือตั้งแต่ไบเข้ามาในวงการไอ้ทำแบบซีรีส์เพราะเราคู่กันอ่ะคือยังไม่เคยได้เจอ international fan ตัวเป็นเลยนะคือยังไม่เคยบินไปไหนเพราะว่าติดหมดใช่จนได้เพราะเรายังคู่กันเพราะเรายังคู่กันจนหนังเพราะเรายังคู่กันอยู่ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยเล่าฟีดแบ็กของหนังที่ญี่ปุ่นให้เราฟังสักหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้เป็นไงบ้างคือเห็นมีคนแชร์ภาพใน Twitter แล้วแบบเฮ้ยบัตรขายหมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็น่ารักจริงๆแฟนญี่ปุ่นให้การตอบรับดีมากครับเขาอินกับสารวัตรไทยมากๆอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ดีใจเพราะว่าก็เป็นเรื่องราวความรักที่ผมก็แฮปปี้กับมันที่แบบรู้สึกว่าเป็นผลงานชิ้นที่แบบน่าจะเป็นชิ้นที่ไม่ลืมในชีวิตเป็นชิ้นที่แบบสุดๆแล้วในชีวิตเลยครับแล้วก็จริงๆแฟนญี่ปุ่นเขาก็จะมีสไตล์ที่แบบไม่เหมือนประเทศอื่นนะคือเขาจะแบบมีการเล่นพวกของเมอร์แชนไดส์มีแบบตุ๊กตามีวาดเป็นการ์ตูนแฟนอาร์ตมีฟิกเกอร์เราอะไรเงี้ยคือแบบน่ารักอ่ะคือแบบเหมือนเป็นแบบมันเหมือนมันเป็นมันเกินคำว่าซีรีส์ไปแล้วมันเหมือนมันเป็นไลฟ์สไตล์เป็นความสุขของเขาซึ่งแบบผมแบบโหเราเกินคาดมากๆที่แบบเขามีความสุขกับสิ่งกับผลงานที่เราทำได้ขนาดนั้นแล้วเราก็แฮปปี้มากๆที่เราได้ให้ความสุขเขาได้ขนาดนั้นครับยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ซึ่งเดี๋ยวปีนี้สิ่งที่เราจะได้เจอจากไบรท์นอกจากเพลงก็คือ F4 มั้ยใช่ป่ะอันนี้ F4 ครับน้อยเล็กน้อยหน่อยครับว่าแบบกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราจะได้ชมกันเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงครับตอนนี้ก็ถ่ายได้ราวๆครึ่งนึงครับด้วยอะไรบางอย่างสถานการณ์อะไรเงี้ยมันทำให้อาจจะถ่ายทำล่าช้าไปนิดนึงแต่ว่ายังได้ดูปลายปีนี้แน่นอนครับช่วงนี้ก็กำลังถ่ายกันทยอยถ่ายเรื่อยๆเท่าที่ทำได้ครับผมแต่ว่าปลายปีนี้ได้ดูแน่นอนครับโอเคอ่ะอย่าลืมนะครับคุณผู้ชม move ไปไหนเพลงจากโปรเจกต์อัลบั้มพิเศษนะครับ Boys Don't Cry นะครับ 4 โมงเย็นจบไลฟ์นี้แล้วไปเปิด YouTube GMMTV Records นะครับโอเคอ่ะวันนี้สรุปกันหน่อยคือดีใจที่ได้เจอดีใจที่ได้คุยอย่างที่บอกเลยว่าคิดถึงคุณจริงๆเพราะว่าเราก็เหมือนกันครับผมอยู่ในช่วงที่แบบคืออยู่ในช่วงที่แบบกำลังแบบคุกรุ่นเลยชีวิตแบบคุกรุ่นมากคุณแบบคุณเติบโตขึ้นมากแล้วทำให้แฟนๆมีความสุขทำให้ตัวเองมีความสุขทำให้ครอบครัวมีความสุขซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังแหละสิ่งนี้ครับใช่ครับตอนนี้ครับดีของเราคิดถึงของเราตื่นเต้นและยินดีมากๆนะครับไปยืนยันเลยว่ายินดีมากๆที่ได้คุยกันเป็นครั้งแรกขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับเรานุ้ยเราก็ทำงานด้วยกันใช่ไหมนุ้ยก็จะแบบเวลาประชุมหรือว่าเวลาอะไรก็จะเอาแบบเรื่องไบรท์พูดถึงชื่อไบรท์ขึ้นมาตลอดเวลาเหมือนเราติดตามไบรท์อยู่ห่างจากนุ้ยแล้วก็พวกซีรีส์อะไรเพราะฉะนั้นวันนี้ยินดีมากจริงๆที่ได้คุยกันนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆไม่ขออะไรแต่ว่าปั่นไปเลยล้านวิวนะคะวันนี้ล้านวิวนะครับปั่นไปโอ้ดีครับได้ครับขอ1 ล้านพอครับรายการที่แล้วบอกว่า10 ล้านเลยผมกดดันไปหมดแล้วช่วยกันต้องไปให้ถึงนะครับวันนี้พี่กวงว่าไงนะเมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่ขออะไรใช่ไหมนุ้ยขอหน่อยสิขออะไรอ่ะ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นรายการเราคุยกับไบรท์มาทั้งหมดนะฮะเราเดินทางมาถึงจุดนี้ที่เป็นเรื่องเล็กๆที่สำคัญสำหรับเรานิดนึงเรารบกวนอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับทุกคนที่อยู่ตรงนี้ที่ชมอยู่นะครับกด Subscribe YouTube ของเดือนเราแบบทุกครั้งที่เราต้องพูดประโยคนี้แบบเราจะรู้สึกแบบจักระจีมากเลยครับว่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆYouTube The Standard Pop กำลังเริ่มต้นแบบเป็นช่วงแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นฝากรบกวนทุกคนถ้าไม่ลำบากจนเกินไปเราจะได้พาศิลปินพาคนอื่นๆมาร่วมรายการแล้วก็ผลิตคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับได้เลยครับวันนี้เป็นเกียรติมากๆแล้วขอบคุณมากๆนะครับอยู่บ้านก็คือปรบมือให้นะครับนี่คือไบรท์วชิรวิทย์ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับไป
ว้มีโอกาสเจอกันนะครับ เจอกันครับพี่เจอกันครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ ครับผมโอเคครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเดี๋ยววันนี้ตอน5 โมงเย็นเรามีอีกไลฟ์นะครับเราจะมาคุยกันกับ4เพื่อนสนิทพี่มาริโอมาเรอร์กับผู้จัดการคือพี่โชนะครับรวมถึงคุณพิษกาชัยแล้วก็คุณโยชิจากรายการห้าวเก้งในป๊อปไลฟ์พรายเราจะแบบคุยเรื่องแบบเพื่อนและความแบบหลากหลายทางเพศกันนะครับ5 โมงนะครับเจอกันที่ YouTube และ Facebook ของ The Fat Pop นะครับวันนี้ขอบคุณแฟนๆมากจริงๆเป็นไงบ้างครับพี่กวงได้เจอน้องใบครั้งแรกเฮ้ยดีมากครับดีมากนุ้ยอ่ะชอบพาคนอ่ะมาเซอร์ไพรส์พี่ตั้งแต่คริสอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นครั้งหน้าแต่ว่าอันนี้ก็คือนุ้ยจะเป็นคนทำสคริปต์นะครั้งหน้านุ้ยต้องเตรียมคำถามที่เยอะกว่านี้นะ จริงเขาตอบกันเร็วมากเลย เพราะว่าทุกคนคือแบบตอบคำถามแบบกระชับอะเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องแบบมีอะไรมากอะแล้วแบบยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็ดีใจแทนเราเห็นความเติบโตพัฒนาการบางอย่างของไบร์ทที่แบบคิดถึงคนอื่นมากขึ้นไปพร้อมๆกับการคิดถึงตัวเองอะเราว่าเรื่องนี้มันดีสำหรับคนที่เป็นศิลปินแล้วก็แฟนคลับด้วยมันจะทำให้ระบบนิเวศมันสวยงามเนาะเป็นไปได้เรื่อยๆครับผมขอบคุณคุณผู้ชมนะครับขออภัยที่ไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้ทันจริงๆเพราะมันเยอะมากอ่านไม่ทัน ขออภัยจริงครับขออภัยจริงนะครับโอเคครับเราพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Pop Live ไม่ใช่ที่อื่นที่นี่ The Standard Pop นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะเจอกันอีกรอบหนึ่ง5 โมงเย็นนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ